การคบกับผู้ลี้ภัยมันก็จะลำบากเพราะว่าเขาก็จะไม่ได้อยู่ในประเทศนี้ใช่ไหมคะมันก็ต้องมีการแบบบินไปเยี่ยม long distance ง่ายๆแล้วก็มีความคิดถึงมากกว่าปกติแล้วก็มีความกังวลอะไรด้วยในชีวิตอะไรทั่วไปว่าอนาคตเขาจะเป็นยังไงแล้วก็จะคิดอยู่เรื่อยๆว่าเราจะเป็นแบบนี้ไปอีกนานแค่ไหนคือปีนั้นน่าจะเป็นปีที่6แล้วก็ปีที่7ก็คือเขาหายคือคบกันมา6ปีแล้วด้วยความเราวัยรุ่นใจร้อนหรืออะไรอย่างนี้เนาะก็ไม่รู้เหมือนกันความรู้สึกของคนคบกันนานๆก็เริ่มคิดเราจะแต่งงานกันได้ไหมจะมีครอบครัวกันได้ไหมในรูปแบบชีวิตอย่างเงี้ยแล้วก็มันตอนนั้นมันไม่มีทีท่าว่าอะไรจะดีขึ้นเท่าไหร่ในตอนนั้นนะพอกลับมาไทยแล้วก็หางานทำได้งานประจำก็เริ่มมีอุดมคติตัวเองแล้วอยากมีครอบครัวที่สมบูรณ์มีสามีมีงานแต่งงานมีพิธีกรรมอะไรพวกเนี้ยตามรูปแบบแล้วมันก็เป็นไม่ได้ไงคือแบบก็รู้เรื่องนี้มาตั้งนานแล้วด้วยตั้งแต่ปีแรกๆที่เขารีภัยว่าแบบมันคงไม่มีอะไรแบบนั้นเกิดขึ้นแต่เราก็ดีลกับมันมาเรื่อยๆอะไรเงี้ยจนสุดท้ายก็รู้สึกว่ามันก็ยังไม่เสียหายอะไรถ้าเกิดอยากจะลองเลิกแล้วก็ไปพบเจอคนอื่นดูบ้างหรืออะไรเงี้ยเราได้กลับมาในที่ของเราแล้วไงบ้านเราแล้วเราก็มีงานมีสังคมใหม่มีชีวิตมองไปข้างหน้าแต่ของเขายังอยู่ที่เดิมก็คือก็อยู่ที่กัมพูชาในห้องเดิมๆที่เขาอยู่มาตลอด5 ปี 6 ปีตั้งแต่รัฐประหารที่เขาหลบคนหลบชาวบ้านยบทหารอะไรเงี้ยสำหรับเขามันก็คงยากแล้วมันโควิดด้วยไม่สามารถออกไปไหนได้แล้วก็โดนแฟนทิ้งเขาก็เลยติดต่อมาเรื่อยๆแล้วก็แบบเป็นห่วงบ้างอะไรบ้างเราก็ไม่ได้รู้สึกอะไรนะก็รู้สึกว่าก็เป็นพี่เป็นน้องกันได้อะไรเงี้ยก็คือดาร์กอยู่พักหนึ่งจนถึงเดือนท้ายๆเขาก็แบบว่าโทรมาถามว่าจะกลับไปเป็นเหมือนเดิมได้ไหมต้องทำยังไงได้บ้างอะไรอย่างเงี้ยเราก็ใจแข็งก็แบบว่าก็ไม่รู้เหมือนกันคือถ้ามันยังเป็นแบบนี้กลับไปคบกันเทนก็รู้สึกเหมือนเดิมสักวันหนึ่งถ้าพี่กลับไทยมาได้ค่อยว่ากันอีกทีแล้วกันเขาบอกว่าแล้วถ้าพี่กลับมาไทยได้จริงๆล่ะก็พูดประมาณนี้ก็ถึงตอนนั้นค่อยว่ากันอะไรเงี้ยแล้วเนี่ยคือเป็นคำพูดสุดท้ายเลยที่จำได้กับเขาอะไรอย่างงี้1 เดือนก่อนหายเป็นเรื่องปกติที่พี่2 คนคุยกันอยู่แล้วครับก็คือตอนตอนที่ต้าโทรมาเหมือนพี่ติดธุระแล้วก็โทรกลับไปพอโทรกลับไปเขาบอกเดี๋ยวแป๊บนึงนะต้ากำลังจะซื้อของก็คือซื้อลูกชิ้นซื้อเบียร์ซื้ออะไรที่คอนโดอะค่ะข้างล่างแล้วพอเขาบอกเดี๋ยวแป๊บนึงนะเดี๋ยวต้าโทรมาแล้วเขาก็หายไปสักประมาณ5 นาทีแล้วเขาก็โทรกลับมาว่าเดี๋ยวฉันข้ามไปซื้อลูกชิ้นตอนนั้นแหละที่ได้ยินเหตุการณ์เหมือนแบบมีเสียงโคมคามกันแล้วก็ได้ยินเสียงน้องบอกว่าโอ๊ยหายใจไม่ออกโอ๊ยหายใจไม่ออกโอ๊ยหายใจไม่ออกอยู่ในสายนั้นตลอดตอนนั้นคิดว่าเกิดอุบัติเหตุในขณะที่ข้ามถนนอาจจะโดนรถชนหรือโดนเฉี่ยวอะไรเงี้ยตอนนั้นคิดแค่นี้เราจะอยู่ในสายนั้นประมาณ10 กว่านาที16 นาที17 นาทีเพราะว่าต้าใช้บลูทูธจนแบบเฮ้ยสายตัดไปพอสายตัดไปปุ๊บเราก็รีบโทรหาพอโทรหามันก็ไม่มีเสียงตอบรับเราก็เริ่มเริ่มเป็นห่วงแหละว่ามันเกิดอะไรขึ้นจริงๆก็เลยโทรไปหาเพื่อนที่อยู่กัมพูชาว่าเฮ้ยน้องฉันเกิดอุบัติเหตุหรือเปล่าช่วยส่งคุณไปดูหน่อยพี่เจนโทรมาหาเทียนก่อนประมาณแบบเย็นๆแล้ว3 โมง 4 โมงเขาก็โทรมาถามแบบเทียนช่วยไปดูกับเพื่อนพี่ต้าให้หน่อยหรือใครสักคนที่อยู่ใกล้ๆว่าต้าเป็นอะไรพี่ว่ามันน่าจะป่วยมันล้มหรืออะไรสักอย่างโทรไปหาเพื่อนเขาที่อยู่คอนโดเดียวกันอะไรเงี้ยแล้วน่าจะเข้าถึงได้เขาก็บอกว่าแป๊บนึงเดี๋ยวอยู่ข้างนอกเดี๋ยวกลับไปดูก็ไม่อะไรก็ยังไม่อะไรแล้วเขาก็ผ่านมาสักพักเขาก็โทรกลับมาแล้วเขาก็แบบพูดคำแรกว่าใจเย็นๆก่อนนะไอ้ต้าโดนอุ้มในตอนนั้นที่เขาบอกทำใจดีเราก็ไม่รู้ว่าเกิดอะไรขึ้นถ้าเป็นอุบัติเหตุเราไม่ค่อยมีปัญหาเพราะว่าก็ส่งโรงพยาบาลก็รักษาไปแต่ว่าคำพูดที่เพื่อนพูดออกมาว่าต้าถูกอุ้มพอคำว่าต้าถูกอุ้มปุ๊บเราช็อกเพราะว่า
การที่โดนอุ้มในต่างแดนอะเราไม่รู้จะเริ่มยังไงแล้วเราจะติดต่อใครเพราะมันเป็นประเทศกัมพูชาแล้วก็อีกอย่างหนึ่งมันเป็นช่วงโควิดเราจะเดินทางไปก็ไม่ได้เราจะทำอะไรก็ไม่ได้ตอนนั้นคือมืดแปดด้านเลยแล้วทำไงวะแบบนั้นมันก็แบบก็เหมือนอยู่ดีๆมันก็ว่าไปเลยเป็นแบบขาวๆหรืออะไรเงี้ยนึกอะไรไม่ออกแปลคำไม่ออกว่าแปลว่าอะไรหรืออะไรเงี้ยเราก็จะแบบพูดง่ายๆคือช็อกไปแป๊บหนึ่งแล้วก็ต้องตั้งสติว่าเราจะทำยังไงเราจะคุยกับใครเราจะโทรหาใครก็ใจเต้นแรงมากแบบตุบๆๆแล้วก็แบบว่าหมายถึงยังไงพี่แล้วทำไงต่อแล้วต้องโทรบอกคนนั้นคนนี้ไหมแล้วอะไรยังไงเขาบอกว่าเดี๋ยวเขาจะรีบลงไปดูกล้องวงจรปิดแล้วก็รีบแบบประสานหาทั้งคนในแล้วก็คนที่ช่วยเหลือก็คุยกับเทียนว่าเฮ้ยเอาไงดีเพราะว่าเทียนก็ถือว่าเป็นคนหนึ่งที่อยู่กัมพูชามาก่อนแล้วก็อยู่กับต้ามาก่อนเทียนก็บอกพี่ใจเย็นๆนะเทียนเขามีเส้นทางเพราะว่าเขาอยู่แล้วเขารู้ว่าใครที่ไว้ใจได้เพราะตอนนั้นอ่ะพี่ไม่ไว้ใจใครเลยคือเราไม่รู้จักใครในวงการอยู่แล้วแล้วเทียนก็บอกว่าเดี๋ยวมีคนโทรมาก็มีหลายสายที่โทรเข้ามาค่ะจำรายละเอียดไม่ได้เลยคือทุกอย่างมันวุ่นวายมากตั้งแต่แบบ4 โมงจนถึงประมาณเที่ยงคืนจนถึงอีกวันอะทุกอย่างวุ่นวายมากแล้วเทียนก็ตัดสินใจบอกพ่อก่อนคนแรกเขาก็บอกว่าไม่เป็นไรลองแจ้งสื่อก่อนแล้วหลังจากนั้นเขาก็กระจายข่าวในวงเขาพอเพนกวินลงเรื่องมันก็กระจายแบบแพร่วงกว้างในคืนเดียวเลยคือเราทำอะไรไม่ถูกหนึ่งถ้าเป็นประเทศไทยอ่ะเราสามารถทำอะไรก็ได้แต่ตอนนั้นต้องตั้งสติว่าเราจะนับจากอะไรจะเริ่มต้นจากตรงไหนพูดง่ายๆก่อนนะคะว่าเราจะเริ่มจากอะไรจริงๆแล้วอ่ะมันมีเรื่องมากกว่านั้นอีกว่าถ้าเป็นคนอื่นอันนี้พี่พูดถึงในกรณีของเคสอื่นนะถ้าเป็นเพื่อนที่คุยกับต้าก่อนหน้าพี่คุยและเขาอยู่ในสายอ่ะพี่เชื่อว่ามันเหตุการณ์ที่พี่ออกมาพูดเนี่ยมันไม่มีใครรับรู้เพราะพี่คิดว่าไอ้คนที่คุยกับต้าก่อนหน้าพี่หรือว่าอยู่ในสายกับต้าน่ะเขาจะไม่บอกอยู่แล้วว่าต้าหายไปหรือตัดสายไปธรรมดาเข้าใจพี่ไหมพี่เลยมีความรู้สึกว่าเฮ้ยทำไมต้องเป็นเราเพราะว่าถ้ามันไม่ใช่เราอ่ะก็ไม่มีใครทำอะไรแล้วก็ไม่มีใครรู้ด้วยว่าต้าหายไปแต่บังเอิญอ่ะวันนั้นทำไมต้องเป็นพี่มีหลายคนบอกว่าไม่เป็นไรอาจจะเจอตัวไหมตอนนี้กำลังสืบสวนตามหาอยู่ในช่วงวันแรกๆมันก็จะว้าวุ่นนิดนึงทำงานก็เบลอๆสมองคิดอะไรไม่ออกเลยแต่ยังไม่ถึงขั้นแบบร้องห่มร้องไห้ร้องโฮอะไรเงี้ยยังรู้สึกว่ารอน่าจะอาจจะเจอยังแบบ60%อยู่เลยตอนนั้นน่ะแล้วแถมมีคนมาบอกด้วยว่าผู้ใหญ่เขาคงช่วยนะเขาคงไปเจรจาให้หรือเปล่าแต่ตอนนี้ข่าวมันออกไปแล้วก็ไม่รู้เหมือนกันการที่หายไปโดยที่เราไม่รู้ชะตากรรมอ่ะมันเป็นอะไรที่เจ็บปวดอยู่แล้วเป็นอะไรที่ทุกข์ทรมานเพราะเราไม่รู้ว่าเขาจะอยู่ยังไงทุกคนทราบกันดีอยู่แล้วใช่ไหมคะว่าการถูกอุ้มหายอ่ะถ้าภายใน72 ชั่วโมงอ่ะถ้าเราไม่ได้ข่าวเขาทุกคนก็พูดกับพี่ว่าสันนิษฐานได้ว่ามันเกิดอะไรขึ้นเราก็นึกย้อนกลับไปไม่ใช่ว่าเคสอื่นๆในอดีตเราไม่รู้นะว่าเกิดขึ้นคือเราก็รู้ว่ามีใครหายไปบ้างเป็นแบบคนใกล้ตัวกันทั้งนั้นอะไรเงี้ยแต่พออันนี้มันเกิดกับพี่ต้ากับเราจริงๆอะไรเงี้ยก็ฉุกคิดขึ้นมาได้ว่าคงไม่เจอแล้วแหละค่อนข้างเร็วด้วยไอ้ความรู้สึกเนี่ยแล้วพ่อเห็นก็ไปโพสต์ด้วยว่าป่านนี้ก็ตายแล้วแหละไม่มีคนไหนกลับมาสักคนใน8 คนก่อนหน้าการที่มันหายไปอ่ะการที่มันถูกบังคับให้สูญหายอ่ะมันทำให้สิ่งที่มันฝันมาโดยตลอดมันทำให้ความฝันของต้าเป็นจริงในเรื่องของการชู3 นิ้วเพราะเมื่อก่อนการชู3 นิ้วในประเทศไทยชูไม่ได้โดนจับแล้วต้าจะเป็นคนเดียวที่ไปต่างประเทศไปที่ไหนต้าจะชู3 นิ้วพี่ก็พูดกับเพื่อนต้าเสมอว่าต้ามันคงไม่เสียใจหรอกกับตัวมันหายไปแต่มันได้อะไรกลับมาซึ่งมันมีคนออกมาเรียกร้องตามท้องถนนมีคนออกมากล้าพูดมีคนออกมากล้าด่าคนออกมาเยอะมากพี่คิดว่าถ้าต้ารับรู้ได้นะมันจะพูดกับพี่ว่าพี่เจนคุ้มแล้วเพราะว่าตัวมันคือทำให้อุดมการณ์หลายๆคนกล้าลุกขึ้นมาสู้แล้วทุกคนน่ะกล้าเปลี่ยนจากเมื่อก่อนที่กลัวไม่กล้าพูดอะไรทุกคนพูดหมดแล้วเดี๋ยวนี้
แบบเสียดายอะที่ไม่ได้อยู่เห็นวันนี้ด้วยกันอะไรอย่างเงี้ยเพราะว่า เราขับเคลื่อนมาสู้มาด้วยกันผ่านอะไรมาด้วยกันตั้งเยอะ แล้วก็ เห็นการเปลี่ยนแปลงของโลกสังคมอะไรต่างๆแต่เขาไม่ทันได้เห็นนะทั้งที่อีกแป๊บเดียวไอ้ตอนก่อนที่เขาตอนที่เขาจะหายอีกแป๊บเดียวจะมีคนออกมาลงเต็มถนนไปหมด จะมีการเลือกตั้งมีความเปลี่ยนแปลงมีทุกสิ่งที่เขาและเราฝันอยากจะเห็นด้วยกันอะไรเงี้ยแต่ไม่ทันได้เห็นแค่แป๊บเดียวเองแค่1 ปีคือตอนที่ต้าหายไปใหม่ๆทุกคนจะบอกว่าไม่ต้องออกมาทุกคนเลยคนที่พี่รู้จักคนรอบข้างบอกมึงไม่ต้องออกมาเพราะว่าไม่กลัวเหรอว่าถ้ามึงออกมาแล้วเราจะหายไปอีกคนนึงเหมือนน้องเราคำเหล่านั้นพี่เจอจนพี่แบบโมโหมากใช่สิไม่ใช่คนในครอบครัวมึงไม่ใช่ญาติมึงนี่ไม่ใช่น้องมึงนี่มึงพูดได้แต่สำหรับพี่มันมีอะไรที่ทำให้พี่คิดนะว่าการที่ออกมาน่ะมันไม่ใช่แค่ออกมานะมันสิ้นเปลืองมันต้องเจอกับอะไรมากมายเจอกับรัฐบาลเจอกับตำรวจเจอกับข้าราชการไทยที่ไม่เหลียวแลเรื่องนี้และไม่ยินดียินร้ายกับสิ่งที่เกิดขึ้นแต่ทำไมเราต้องออกมาล่ะเพราะนั่นคือน้องเราเพราะมันคือน้องชายที่พี่รักที่สุดต้องเชื่อว่าตายจริงๆไม่งั้นไปต่อไม่ได้แต่หวังเรื่องอื่นๆนะก็มีนะมีพยายามเก็บตรงนี้ไว้ข้างตัวใส่กระเป๋าไว้เสมอ เช่นเรื่องว่าแบบมันอาจจะอีกสัก10 ปี20 ปี30 ปีอะไรเงี้ยก็ได้เราไม่รู้อ่ะแต่ก็เทคโนโลยีมันอาจจะช่วยได้สักวันหนึ่งมันอาจจะเปลี่ยนไปคือเรารู้สึกว่านานๆไปมันน่าจะมีความเปลี่ยนแปลงนะเราอยากจะอยู่ให้ถึงวันนั้นนะ10 ปี20 ปีสักวันหนึ่งอาจจะมีทฤษฎีที่แบบสแกนพื้นโลกหากระดูกอะไรอย่างนี้ก็ได้ก็ไม่รู้เหมือนกันเรามีความเชื่อมั่นในเรื่องนั้นว่าผู้คนก็จะเปลี่ยนไปแล้วทุกอย่างมันก็จะเป็นไปตามกาลเวลา